ในพาร์ทนี้เราจะมาพูดถึง Dark Psychology ครับจิตวิทยาด้านมืดทำไมเราถึงมาเรียนรู้จิตวิทยาด้านมืดกันต้องยอมรับว่ามนุษย์ทุกคนครับแท้จริงแล้วมีด้านมืดทางจิตใจอยู่ในตัวทุกคนอยู่ที่ว่าจะสะกดสิ่งนั้นได้หรือไม่หากคุณเท่าทันในสิ่งนี้คุณจะไม่ตกเป็นทาสของจิตวิทยาด้านมืดคุณจะไม่ถูกหลอกลวงจากคนที่ใช้จิตวิทยาไปในทางที่ผิดทั้งหมดอยู่ในคู่มือเล่มนี้ครับในเอพิโซดนี้เราจะมาทำความเข้าใจกับ Dark Psychology กันครับ Dark Psychology ครับจิตวิทยาด้านมืดทำไมอยู่ดีๆเราก็มาเรียนเรื่องของจิตวิทยาด้านมืดกันผมจะอธิบายแบบนี้ผมอยากให้คุณผู้ฟังลองทบทวนก่อนคุณผู้ฟังเคยเจอช่วงเวลาที่ว่าคุณรู้สึกอึดอัดกับการกระทำของใครบางคนแต่คุณก็ตอบไม่ได้ว่าเป็นเพราะอะไรหรือคุณกำลังถูกสั่นคลอนความเชื่อภายในจากคำพูดหรือจากคำถามของใครบางคนแต่คุณก็รู้สึกว่าเอ๊ะหรือสิ่งที่เราเชื่อมันผิดคุณผู้ฟังเคยรู้สึกแบบนั้นไหมครับบางทีมันอาจจะเป็นกลวิธีทางจิตวิทยาก็ได้แต่มันจะกลายเป็นจิตวิทยาด้านมืดทันทีหากคนคนนั้นใช้ความรู้เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงตัวตนของคุณเพื่อผลประโยชน์ของตัวเขาแน่นอนครับจิตวิทยาด้านมืดถ้าคุณผู้ฟังลองสังเกตดีๆเราสัมผัสกับสิ่งนี้อยู่ตลอดเวลาการตลาดในโลกธุรกิจเขาพยายามยัดความต้องการบางอย่างที่เราก็ไม่เคยต้องการมาก่อนแต่พอเราเห็นผลิตภัณฑ์เราเห็นบริการของเขาเราก็รู้สึกอยากได้เราถูกกระตุ้นความรู้สึกโฟโมทำให้รู้สึกว่าเราต้องมีของสิ่งนั้นเดี๋ยวนี้เลยมันก็เป็นกลวิธีทางจิตวิทยาครับดังนั้นมันจะเป็นโอกาสดีมากถ้าคุณผู้ฟังเข้าใจบทเรียนในหนังสือเล่มนี้คู่มือการอ่านคนและภาษากายอย่างรวดเร็วจุดประสงค์เพื่อปกป้องการถูกหลอกลวงการถูกกดขี่ข่มเหงจากคนหลงตัวเองและบุคคลที่มีพฤติกรรมท็อกซิกครับผมว่าตรงนี้แหละครับเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงต้องมาเรียนจิตวิทยาด้านมืดกันเพราะว่าในชีวิตส่วนใหญ่เราจะอิงอยู่กับไม่โรงเรียนก็การทำงานใช่ไหมครับปัญหาในชีวิตประจำวันของคุณมันจะไม่ได้ค่อยมาจากตัวงานแต่มันจะมาจากตัวคนและบางทีคนเหล่านั้นก็อาจจะมีจิตวิทยาที่ไม่เหมาะในการใช้ชีวิตของคุณนั่นเองผมจะมาเข้าสู่บทเรียนในหนังสือเล่มนี้นะครับและเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังต้องการเนื้อหาจากหนังสือเล่มนี้ครบถ้วนคุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จาก The Library Shop ครับหนังสือเล่มนี้เป็นของคุณโจนาธานไมล์นะครับเรามาเริ่มต้นแบบนี้ก่อนจิตวิทยาด้านมืดเป็นการศึกษาสภาพของมนุษย์ในส่วนที่เกี่ยวพันกับธรรมชาติทางจิตใจของผู้คนประเภทต่างๆที่ใช้ผู้อื่นเป็นเหยื่อครับเป็นเหยื่อใช่ครับคุณผู้ฟังความจริงก็คือมนุษย์ทุกคนมีศักยภาพที่จะใช้ผู้อื่นหรือสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นเหยื่อได้ถ้าคุณผู้ฟังเข้าใจศาสตร์ของจิตวิทยาคุณจะไปเปลี่ยนแปลงความคิดคนคุณจะไปล้างสมองคนคุณจะไปบงการให้คนทำสิ่งที่คุณต้องการเพื่อผลประโยชน์ของคุณเองก็ได้สิ่งนั้นเราจะเรียกกันว่าเล่ห์เพทุบายครับคำว่าเล่ห์เพทุบายครับจะเปรียบเสมือนการหลอกลวงเพื่อทำให้อีกฝ่ายเจอผลเสียแต่คำว่ากุศโลบายก็คือการหลอกลวงเพื่อทำให้อีกฝ่ายได้เจอผลดีต่อตัวเขาเองดังนั้นมันหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆครับที่ชีวิตนี้เราต้องเจอบ้างการหลอกลวงเจอสิ่งที่มันตรงข้ามกับความจริงมนุษย์ส่วนใหญ่ครับจิตสำนึกของเรามีแนวโน้มที่จะควบคุมแรงกระตุ้นด้านมืดของพวกเขาไว้อยู่พูดง่ายๆก็คือเราทุกคนมีด้านมืดเป็นของตัวเองครับในหนังสือ The Laws of Human Nature ก็บอกเช่นกันว่าเราทุกคนใส่หน้ากากเข้าหากันตลอดเวลามันคือความจริงครับเวลาคุณผู้ฟังไปอยู่ในสถานที่แห่งหนึ่งคุณก็เป็นอีกคนหนึ่งเวลาอยู่ที่บ้านอยู่คนเดียวคุณก็เป็นอีกคนหนึ่งและจริงๆเราก็มีอีกด้านหนึ่งที่มันมืดมันเป็นจุดดาร์กของเรามากแต่เราแค่ถูกกดเอาไว้แต่คุณผู้ฟังสบายใจได้ครับหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่าจะมีเปอร์เซ็นต์ส่วนน้อยของประชากรทั้งหมดบนโลกที่ไม่สามารถเก็บแรงกระตุ้นด้านมืดของตัวเองไว้ได้ถึงแม้มันจะมีอยู่ก็ตามนะครับบางครั้งคนเหล่านั้นก็ทำร้ายคนอื่นในลักษณะที่ดูจินตนาการได้ยากเช่นฆาตกรต่อเนื่องนักต้มตุ๋นนักหลอกลวงนักธุรกิจที่ยักยอกเงินบริษัทจนทำให้ผู้ถือหุ้นล้มละลายมีเพียบเลยครับพอมาถึงตรงนี้ครับผมได้สรุปคร่าวๆแล้วว่าจิตวิทยาด้านมืดของมนุษย์เป็นแบบไหนแล้วทำไมมันถึงมีอยู่ในตัวเราทุกคนแต่ผมจะไม่ได้ลงลึกถึงขั้นตอนจิตวิทยาอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะภาษาเขาจะยากพอสมควรแต่เราจะมองไปที่จิตวิทยาด้านมืดที่คุณผู้ฟังจะเจอในชีวิตประจำวันตรงนี้แหละครับเราจะมองว่า
เราจะรับมือกับคนที่ใช้จิตวิทยาด้านมืดหรือเขาจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตามจะมีอยู่4ประเภทเราจะมาที่หัวข้อนี้กันลักษณะเฉพาะ4อย่างของคนที่มีจิตวิทยาด้านมืดคำว่าจิตวิทยาด้านมืดในที่นี้ครับก็คือบุคลิกด้านมืดของมนุษย์แล้วคนเหล่านี้อาจจะเก็บความมืดของตัวเองไว้ไม่ได้มีอยู่4ประเภทในบทนี้เราจะมาพิจารณาทีละประเภทกันครับประเภทที่1คนหลงตัวเองทำไมคนหลงตัวเองมันเกี่ยวข้องกับพฤติกรรมด้านมืดของมนุษย์เขาบอกว่าคุณผู้ฟังเคยเจอคนที่หลงตัวเองมากๆไหมครับเวลาคุณไปพบเจอกับเขามักจะพูดโอ้อวดเขามักจะขิงคุณด้วยบางทีเกทับคุณด้วยหรือบางครั้งเขาจะไม่ฟังใครเลยเรามาไขคำตอบกันการหลงตัวเองคืออะไรเป็นอย่างไรและทำไมมันถึงเกิดขึ้นกับสิ่งมีชีวิตที่ฉลาดที่สุดเช่นมนุษย์การหลงตัวเองเป็นบุคลิกภาพด้านมืดที่แสดงออกโดยคนที่ลุ่มหลงในตัวเองหรือยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางคนที่หลงตัวเองจะแสดงความโอ้อวดโชว์ความเหนือกว่าแสดงอำนาจและสิทธิโดยชอบธรรมในระดับสูงอย่างไรก็ตามครับบางทีคนที่หลงตัวเองก็ดูเป็นคนที่มีเสน่ห์เหมือนกันบางครั้งเขาอาจจะมีทัศนคติในทางบวกมันจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมคนเหล่านี้มักจะเก่งในการหลอกลวงผู้อื่นในการพบเจอครั้งแรกๆนักจิตวิทยาเขากล่าวกันเลยว่าคนที่หลงตัวเองมักมองหาผู้คนที่ป้อนเข้ามาในการสนองต่อความหลงตัวเองของพวกเขาคำว่าหลงตัวเองครับจะมีอยู่คำหนึ่งชื่อว่า narcissism มาจากเทพกรณำกรีกครับเป็นชื่อว่า narcissus เป็นพรานครับเป็นนายพรานและเป็นชายหนุ่มรูปงามมากเขามีเสน่ห์ดึงดูดจนทุกคนจะหลงรักเขาแต่เขากลับปฏิบัติต่อผู้คนอย่างดูหมิ่นเหยียดหยามและไม่เคยตอบรับความรักที่ผู้อื่นแสดงต่อตนเลยเขาจึงถูกเทพเนเมซิสครับเทพธิดาแห่งการแก้แค้นสาปให้ตกหลุมรักภาพสะท้อนของตนเองในสระน้ำนี่จึงเป็นภาพสะท้อนที่ว่าทำไมคำว่านาร์ซิสซัสจึงคู่กับคนที่หลงตัวเองเรามาเปิดกันดูครับว่าคนหลงตัวเองเนี่ยเป็นแบบไหนหรือบางทีเราอาจจะมีนิสัยนี้อยู่ก็ได้เพราะมันก็คือจิตวิทยาด้านมืดของมนุษย์ยังจำได้ไหมครับเราทุกคนมีด้านมืดในตัวของตัวเองคนหลงตัวเองครับพวกเขาจะมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงครับแต่คำว่าสูงในที่นี้มันมีความเชื่อมั่นในลักษณะที่วิปริตครับหรือวิปลาสแปลกๆนั่นเองมันอาจจะไม่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความจริงเวลาที่คนหลงตัวเองทำอะไรเพื่อผลประโยชน์ส่วนตนมักจะก่อให้เกิดความเสียหายต่อผู้อื่นในบางครั้งคนหลงตัวเองมีความรู้สึกว่าตัวเองมีความสัมพันธ์ที่เป็นศูนย์กลางของผู้อื่นเขาควรได้รับการปฏิบัติที่ดีกว่าคนรอบตัวเพราะเขามีความรู้สึกว่าตัวเองมีสิทธิพิเศษแบบเกินจริงและเชื่อจริงๆว่าเวลาที่พวกเขาได้รับการปฏิบัติที่เป็นพิเศษในสถานใดก็ตามแต่มันเป็นเพื่อผลประโยชน์ร่วมกันทั้งที่ความเป็นจริงเขาก็แค่รู้สึกอยากได้สิทธิประโยชน์นั้นเพียงแค่ตัวเขาเองแต่ตรงนี้แหละครับผมว่ามันน่าสนใจมากจริงๆแล้วเนี่ยคนที่หลงตัวเองเขามักจะเชื่อว่าตัวเองฉลาดกว่าคนอื่นเก่งกว่าคนอื่นและเขาก็มักจะทำงานหนักเพื่อพิสูจน์มันและในท้ายที่สุดเขาก็อาจจะประสบความสำเร็จมากกว่าคนทั่วไปด้วยซ้ำทีนี้มันเลยเกิดคำถามครับแล้วทีนี้เจ้าความหลงตัวเองเนี่ยมันดีหรือมันแย่กันแน่หากมองในระยะสั้นคนหลงตัวเองบางคนอาจจะประสบความสำเร็จได้หรือบางคนก็อาจจะตรงกันข้ามเลยถูกกดขี่ไม่มีคนยอมรับแล้วไม่สามารถประสบความสำเร็จอะไรได้เพราะหลงอยู่ในโลกของตัวเองแต่เราจะมาพิสูจน์ถึงแง่มุมของคนที่หลงตัวเองแล้วประสบความสำเร็จกันในระยะสั้นเป็นแบบนั้นครับแต่ถ้ามองในระยะยาวล่ะมันจะเป็นอย่างไรบางคนเขาบอกว่าความหลงตัวเองอาจจะเป็นคุณสมบัติทางบวกในคนที่มีจริยธรรมได้แต่ปัญหาก็คือคนหลงตัวเองส่วนใหญ่ดูเหมือนจะเชื่อว่าความต้องการของพวกเขามาก่อนของคนอื่นทั้งหมดเมื่อเขาประสบความสำเร็จในระยะสั้นแล้วแต่ในระยะยาวมันจะมีโอกาสที่ว่าคนหลงตัวเองจะทำบางสิ่งบางอย่างที่ผิดจริยธรรมและคุณธรรมของตนเขาอาจทรยศต่อความไว้วางใจของผู้คนที่นิยมชมชอบในตัวเขาคนหลงตัวเองครับจึงดูเหมือนมีความเชื่อมั่นในตอนแรกมากแต่หลังๆเขาจะเริ่มกลายเป็นคนที่ทะนงตนคุณผู้ฟังเห็นอะไรไหมครับยังจำสิ่งหนึ่งที่ผมเคยพูดไว้ได้ไหมครับว่ามันจะมีโรคหนึ่งคือโรค CEO ที่ว่าคนธรรมดาพอขึ้นไปมีตำแหน่งมีอำนาจบางคนก็อาจจะยังสามารถรักษาความดีงามของตัวเองไว้ได้แต่บางคนก็ตรงกันข้ามเลยไม่ฟังใครใช้อำนาจในทางที่ผิดทำลายชีวิตผู้อื่นคดโกงหรือแม้แต่ยักยอกเงินมีเพียบเลยใช่ไหมครับนี่แหละครับมาจากจิตวิทยาด้านมืดของมนุษย์ที่ชื่อว่าการหลงตัวเองทีนี้มันเลยเป็นตัวแปรสำคัญที่ว่าเมื่อคนคนหนึ่ง
เขาหลงตัวเองเขาอาจจะไม่ประสบความสำเร็จแต่ถ้าเขาประสบความสำเร็จเขาก็จะเจอทางแยกใหม่ที่ว่าเขาจะสามารถควบคุมด้านมืดของการหลงตัวเองของตัวเองได้หรือไม่ถ้าเขาควบคุมได้เขาก็จะยังเป็นคนมีคุณธรรมเป็นคนที่ได้รับการยอมรับอย่างยั่งยืนแต่ถ้ามันตรงกันข้ามก็อย่างที่เราเคยได้เห็นกันในข่าวเลยครับจะเป็นแบบนั้นเลยสุดท้ายนี่ครับคนหลงตัวเองจะชอบควบคุมเพราะพวกเขาควบคุมผู้คนได้เขาก็จะรู้สึกดีพวกเขาจะพยายามชักจูงผู้อื่นเพื่อคนเหล่านั้นจะได้ป้อนการตอบสนองต่อความหลงตัวเองให้กับเขาต่อไปนี่คือประเภทที่หนึ่งครับคุณผู้ฟังเคยเจอคนประเภทนี้ไหมครับหรือคุณรู้สึกว่าคุณมีลักษณะนิสัยแบบนี้หลุดออกมาบ้างหรือเปล่าถ้ามีขอให้เข้าใจว่ามันมีในตัวเราทุกคนแต่คุณจะควบคุมมันได้หรือไม่นั้นขอให้กลับไปดูตัวเองครับลองสะท้อนภาพตัวเองออกมาดูบุคลิกภาพแบบที่สองครับมาเคียเวลลี่ครับนิโคโลมาเคียเวลลี่ครับเป็นบุคลิกด้านมืดที่เกี่ยวข้องกับความไม่จริงใจและการชักจูงมาจากชื่อผู้ชายนิโคโลมาเคียเวลลี่ครับที่เขาเป็นนักปราชญ์การเมืองที่รู้จักดีจากงานเขียนเรื่อง The Prince ที่ผมเคยทำหนังสือของเขาไว้นะครับหนังสือเล่มนั้นให้คำแนะนำถึงการควบคุมฝูงชนและวิธีการชักจูงผู้คนเพื่อให้มีอำนาจเหนือพวกเขาบางคู่มือบางบทนะครับมันก็ดาร์กมากถึงขนาดที่ว่าคุณอาจจะต้องฆ่าชีวิตใครบางคนเพื่อให้ได้อำนาจนั้นมาซึ่งมันถูกเขียนไว้ในหนังสือ The Prince มันเลยเป็นเหตุผลที่ว่าบุคลิกภาพแบบมาคิเวลลี่เป็นภาพสะท้อนถึงคนที่ทำได้ทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองโดยไม่สนว่าอีกฝ่ายจะต้องเจอผลเสียอะไรบ้างดังนั้นเรามาดูกันว่าคุณเคยเจอบุคลิกภาพแบบนี้ในชีวิตประจำวันบ้างหรือไม่คนเหล่านี้ครับจะไม่แคร์ในเรื่องของข้อจำกัดทางคุณธรรมที่สังคมส่วนใหญ่ยึดมั่นพวกเขาอาจจะไร้ศีลธรรมและสนใจแต่ตัวเองพวกเขาไม่มีความรู้สึกถึงความถูกต้องและความผิดพวกเขาทำอะไรก็ได้ทั้งสิ้นตราบใดที่มันให้ประโยชน์แก่ตัวเองดังนั้นครับผู้คนที่มีอุปนิสัยเหล่านี้นะครับมักจะโกหกและทำร้ายผู้อื่นเพื่อให้ตัวเองบรรลุเป้าหมายพวกเขาแยกจากผู้คนรอบตัวทางอารมณ์ดังนั้นถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์กับพวกเขาคุณอาจสังเกตว่าประสบการณ์ทั้งหมดที่คุณมีกับเขามันดูไม่จริงใจเท่าไหร่ดูเขาไม่ค่อยอยากจะสานสัมพันธ์กับคุณเท่าไหร่แต่คุณก็รู้สึกว่าเขาก็มีการให้ความจริงใจกับคุณบ้างในบางครั้งนั่นแหละครับอาจจะเป็นบุคลิกภาพแบบมาคิเวลลี่ก็ได้แต่ผมว่าจุดเด่นของคนแบบมาคิเวลลี่ก็คือเย็นชาครับเย็นชามากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่ต้องทำเรื่องที่มันยากๆแต่เขาสามารถทำได้โดยเย็นชาแล้วบางครั้งมันอาจจะเกี่ยวข้องกับอนาคตของคนคนหนึ่งด้วยดังนั้นครับพวกมาคิเวลเลียนจะเย็นชาและขาดคุณธรรมพวกเขาช่ำชองในการชักจูงระหว่างบุคคลพวกเขาเชื่อว่าชีวิตเป็นเกมผลรวมเป็นศูนย์ซีโร่ซัมเกมนั่นเองใครได้รางวัลก็แสดงว่าจะต้องมีอีกคนที่เสียเขาเชื่อว่ากุญแจสู่ความสำเร็จก็คือการชักจูงคนอื่นพวกเขาเข้าถึงความสัมพันธ์ทุกประเภทด้วยทัศนคติที่เยือกเย็นครับและวางแผนไว้จนบางครั้งถ้าคุณไปดูพฤติกรรมของเขาเขาอาจจะดูเป็นคนเห็นแก่ตัวมากเลยแต่สำหรับพวกเขาครับมันคือวิธีการและเป็นกลยุทธ์ที่จะทำให้ได้เป้าหมายสิ่งนั้นมาเขาจึงสรุปไว้ว่าพวกมาคิเวลเลียนเป็นผู้เชี่ยวชาญในการชักจูงและพวกเขาก็มีแนวโน้มสูงที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจครับอย่างเช่นธุรกิจใหญ่ๆที่มีการยักยอกเงินมีการปลอมแปลงตัวเลขมีการโกงซึ่งกันและกันคุณจะเจอคนประเภทมาคิเวลเลียนสูงมากในที่แห่งนั้นครับเอาละครับเรามาที่บุคลิกภาพประเภทที่3เขาตั้งชื่อว่าโรคจิตต่อต้านสังคมครับผู้เขียนครับคุณโจนาธานไมล์บอกว่าในบรรดาอุปนิสัยด้านมืดทั้งหมดโรคจิตต่อต้านสังคมเป็นอันตรายที่สุดครับเพราะอะไรคนโรคจิตต่อต้านสังคมมีระดับความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นต่ำมากๆครับเขาจึงจะไม่ค่อยแคร์คนอื่นในทางตรงกันข้ามพวกเขามีระดับความหุนหันพลันแล่นสูงมากพวกเขาเป็นบุคคลที่แสวงหาความตื่นเต้นพวกเขาด้านชาชอบชักนำผู้อื่นและมีความรู้สึกว่าตัวเองยิ่งใหญ่ในระดับสูงพวกเขาแสวงหาความตื่นเต้นโดยไม่สนใจเลยว่าในระหว่างนั้นมันจะไปสร้างความเจ็บปวดให้ผู้อื่นอย่างไรได้บ้างมันจะแตกต่างจากมาคิเวลเลียนครับสำหรับคนแบบมาคิเวลลี่ครับก็คือหากทำอะไรแล้วมันได้ประโยชน์ต่อตนเองถึงแม้มันจะเสียกับผู้อื่นเขาก็จะทำแต่โรคจิตต่อต้านสังคมครับหากเขาทำอะไรที่มันส่งผลเสียกับผู้อื่นเขาก็รู้สึกอยากทำถึงแม้ว่าตัวเขาจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยก็ตามมันดูแปลกๆใช่ไหมครับซึ่งมันน่ากลัวกว่ามาคิเวลลี่อีกครับเขาบอกว่าคนโรคจิตต่อต้านสังคมจะจับได้ยากกว่าที่คุณคิดพวกเขามีแนวโน้มจะคงภาพลักษณ์ภายนอกที่เป็นปกติแม้ว่าพวกเขาจะขาดความเห็นอกเห็นใจและความรู้สึกรับผิดชอบช่วยดีก็ตามส่วนใหญ่โรคจิตต่อต้านสังคมครับ
บางทีก็อาจจะมาในรูปแบบของอาชญากรก็ได้หรือมาในรูปแบบของการทำลายสิ่งอื่นๆทำลายผู้คนทำลายความรู้สึกผู้อื่นโดยที่ตัวเองก็รู้สึกว่ามันสนุกเหมือนกันมันจะคล้ายๆกับประเภทที่4เดี๋ยวผมจะเล่าต่อไปเขาบอกว่าคนเหล่านี้บางครั้งก็จะดูเหมือนมีเสน่ห์ด้วยซ้ำเวลาที่พยายามชักจูงคุณพวกเขาเปลี่ยนแปลงง่ายและมีแนวโน้มไปในทางประกอบอาชญากรรมแม้ว่ามันจะไม่ได้เป็นกรณีนั้นเสมอไปสำหรับโรคจิตต่อต้านสังคมถ้าเป็นวัยเด็กก็จะมีความเขาเรียกว่ากระด้างกระเดื่องครับหรือต่อต้านสังคมใครสั่งใครสอนอะไรก็ไม่ฟังถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็คือเวลาไปทำงานเวลาทำอะไรผิดและถูกตำหนิก็จะโวยเพื่อนร่วมงานโทษคนอื่นไปหมดเลยมันทำให้คุณรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่อึดอัดมากเลยการที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับคนเหล่านี้คำถามก็คือแล้วบุคลิกภาพโรคจิตต่อต้านสังคมมันถูกสร้างมาได้อย่างไรเกือบ 99% นะครับถูกสร้างมาจากวัยเด็กสภาพแวดล้อมในตอนเด็กเขาจะต้องเจออะไรมาบ้างดังนั้นครับบุคลิกภาพทางนี้มักจะต้องมาตั้งแต่โดยกำเนิดปัจจัยทางสังคมสภาพแวดล้อมมีส่วนรับผิดชอบอย่างหนักโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับหากเขาเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่สับสนวุ่นวายหรือใช้ความรุนแรงมันจะมีแนวโน้มมากที่เขาจะแสดงออกอย่างชัดเจนถึงอาการทางจิตของเขาผู้เชี่ยวชาญครับเห็นพ้องกันว่ามีปัจจัยหลัก3อย่างที่มีส่วนเอื้อแก่โรคจิตแบบต่อต้านสังคม1คือกรรมพันธุ์2คือกายวิภาคของสมองรูปแบบของสมองของเขาและ3สภาพแวดล้อมนั่นเองอันนี้คือประเภทที่3ประเภทที่4ครับซาดิสครับซาดิสก็เป็นอีกคำหนึ่งที่คนไทยเราใช้ด้วยกันคือชอบความรุนแรงชอบอะไรที่มันเลือดสาดชอบอะไรที่มันเจ็บปวดโดยที่ก็ไม่รู้ว่าเขาได้อะไรจากตรงนั้นนี่คือบุคลิกภาพแบบซาดิสครับหนังสือเล่มนี้เขียนไว้ว่าซาดิสเป็นการแสดงคุณสมบัติด้วยความกระด้างเช่นเดียวกับบุคลิกภาพด้านมืดทั้ง3อย่างข้ามต้นแต่จะมีระดับความหุนหันพลันแล่นรวมทั้งการชักจูงผู้อื่นที่หนักกว่าพูดง่ายๆก็คือคุณสมบัติของคนเป็นซาดิสพวกเขาจะสนุกสนานกับความโหดเหี้ยมครับแน่นอนครับส่วนใหญ่จะมาในรูปแบบของฆาตกรอาชญากรหรือการทำร้ายผู้อื่นไม่ทางกายก็ทางใจผู้เขียนครับก็บอกว่าข้อบ่งชี้ของพวกซาดิสในชีวิตประจำวันมีแนวโน้มจะใช้ชีวิตและทำงานได้ปกติเหมือนคนทั่วไปเลยแต่ครับพวกเขาจะพึงพอใจกับการทำร้ายคนอื่นพอถึงตรงนี้ผมอยากจะเล่าถึงภาพยนตร์เรื่องหนึ่งครับซึ่งอิงมาจากเรื่องจริงในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งครับมีแพทย์คนหนึ่งซึ่งเป็นคนดูแลคนไข้เป็นคนที่คนไข้เนี่ยรักมากเพราะในที่ทำงานเขาดูเป็นคนดีมากเลยแต่เขามีพฤติกรรมแปลกๆอย่างหนึ่งเขาชอบทำบางสิ่งบางอย่างให้คนไข้ของเขาเสียชีวิตครับคุณผู้ฟังฟังไม่ผิดครับเขามีพฤติกรรมที่มันแปลกมากบางทีเขาเอาสารพิษไปใส่ในน้ำเกลือบางทีเขาไปทำบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คนไข้จากที่ปกติหรือบางทีเป็นไข้อ่อนๆกลายเป็นหนักหน่อยก็คือเสียชีวิตไปเลยจนท้ายที่สุดเขาถูกจับได้แล้วก็ตัดสินเลยว่าเขาเป็นโรคจิตแต่ในชีวิตประจำวันครับไม่มีใครดูออกเลยเขาดูเป็นคนปกติมากนี่แหละครับคือบุคลิกภาพแบบซาดิสบางทีเขาอาจจะฝังตัวอยู่ในชีวิตประจำวันของเราแล้วเราดูไม่ออกแล้วคุณผู้ฟังลองคิดดูนะครับว่าสมมติมนุษย์คนหนึ่งสามารถทำร้ายใครก็ได้แล้วไม่ได้รู้สึกผิดไม่ได้รู้สึกเจ็บปวดกับการกระทำนั้นเลยมันน่ากลัวไหมครับน่ากลัวมากครับบางทีอาจจะมาในรูปแบบฆาตกรต่อเนื่องเลยคุณโจนาธานไมล์ครับเขียนไว้ว่าคนซาดิสมีแนวโน้มที่จะสร้างความเจ็บปวดให้ผู้คนรอบตัวเขาโดยไม่มีเหตุผลใช่ครับไม่มีเหตุผลครับและมันจะมีแนวโน้มรุนแรงมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่เขาค้นพบว่าเหยื่อไม่มีแนวโน้มที่จะตอบกลับไม่มีแนวโน้มที่จะโต้ตอบอะไรเขาก็จะยิ่งได้ใจนั่นเองบางทีถ้าเป็นเด็กๆที่ชอบความซาดิสก็อาจจะมาในรูปแบบของบูลลี่นะครับการบูลลี่ก็คือการแกล้งคนที่ไม่ยืนหยัดขึ้นสู้กับพวกเขาดังนั้นผมจะสรุปให้คุณผู้ฟังเข้าใจง่ายๆแบบนี้นะครับพวกซาดิสเป็นคนประเภทที่จะบอกความลับของคุณกับคนอื่นแม้เขาจะสัญญาว่าจะเก็บมันเป็นความลับพวกเขาสนุกสนานเวลาที่คุณอึดอัดใจนอกจากนี้พวกเขายังมีแนวโน้มที่จะวาดภาพผู้อื่นในแง่ไม่น่าไว้ใจหรือไม่ตรงไปตรงมาด้วยความตั้งใจที่จะสร้างความเสียหายให้กับชื่อเสียงของคนคนนั้นในขณะที่พวกมาคิเวเลียนหรือบุคลิกแบบมาคิเวลลี่อาจจะทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อสร้างความก้าวหน้าให้กับตัวเองแต่ซาดิสเขาทำเพราะมันสนุกนั่นแหละครับคือความแตกต่างทีนี้ผมจะมาถึงบทที่3ในบทที่แล้วเรารู้แล้วว่าประเภทของคนที่มีด้านมืดแล้วไม่สามารถควบคุมด้านมืดของตัวเองไว้ได้จะถูกเอามาแสดงในรูปแบบไหนในบทนี้เราจะพูดถึงการชักจูงทางจิตการชักจูงในที่นี้ครับในชีวิตประจำวันเวลาเราพูดคุยกับคนมนุษย์ของเรามีการชักจูงความคิดตลอดเวลา
มันมีการแสดงอิทธิพลซึ่งกันและกันอยู่ตลอดเวลาแต่ถ้าพูดถึงในแง่มุมของจิตวิทยาด้านมืดการชักจูงด้วยจิตวิทยาด้านมืดนั้นจะออกมาเป็นอย่างไรตรงนี้ครับน่าสนใจผมจะเริ่มต้นตรงนี้ให้คุณผู้ฟังก่อนนะครับการชักจูงทางจิตถูกจำกัดความว่าเป็นรูปแบบของอิทธิพลทางสังคมซึ่งพยายามเปลี่ยนพฤติกรรมและการตระหนักรู้ของผู้อื่นด้วยการใช้กลยุทธ์อ้อมๆเพื่อหลอกลวงและการกระทำลับๆดังนั้นจำไว้ว่าคนที่ชักจูงคนอื่นโดยทั่วไปมีแนวโน้มที่จะไร้ความปราณีดังนั้นแม้ว่าพวกเขาจะปฏิบัติต่อคนดีในตอนแรกของความสัมพันธ์คุณก็ต้องให้ความสนใจอย่างใกล้ชิดต่อวิธีการที่เขาแสดงออกกับคนอื่นด้วยผมว่าตรงนี้เราควรมาตั้งคำถามมากเลยว่าทำไมเราจะต้องชักจูงผู้อื่นหรือทำไมคนจะต้องชักจูงกันเองด้วยมันจำเป็นหรือเปล่าเราชักจูงคนในแง่ไหนบ้างอย่างเช่นสมมุติถ้าคุณผู้ฟังมีลูกคุณก็อยากให้ลูกกินผักกินข้าวออกกำลังกายอันนั้นก็จะเป็นการชักจูงในทางที่ดีแต่ตราบใดก็ตามหากเราชักจูงให้ผู้อื่นได้ดีมันเป็นสิ่งที่ควรทำแต่ถ้ามันเป็นการชักจูงที่จบลงด้วยผลเสียนั่นแหละครับเป็นการใช้จิตวิทยาด้านมืดที่มันอันตรายมากทั้งกับตัวคนใช้และผู้ถูกใช้แต่ในเมื่อเราพูดถึงจิตวิทยาด้านมืดเราจะมาพูดถึงการชักจูงทางจิตโดยเขาต้องการที่อาจจะทำร้ายคุณหรือเอาเปรียบคุณเป็นเรื่องสำคัญที่คุณผู้ฟังต้องรู้สิ่งนี้ครับเพราะอะไรรู้ไหมครับวันหนึ่งเมื่อคุณทำงานครับคุณจะรู้เลยว่าคนมันเป็นศาสตร์ที่ปราบเซียนมากคุณจะไม่รู้เลยว่าคนคนนี้คุณสนิทสักพักหนึ่งแต่เมื่อคบไปเรื่อยๆคุณจะเริ่มรู้เลยว่าเขามีนิสัยแปลกๆที่คุณไม่ไว้ใจที่จะคบต่อและคุณก็ไม่รู้และคุณก็อึดอัดในที่ทำงานถ้าคุณรู้สิ่งนี้คุณจะวางตัวได้อย่างมีชั้นเชิงมากขึ้นครับเรามาเริ่มกันการชักจูงทางจิตอย่างแรกคือ 1. การปั่นประสาทผู้เขียนเขาเขียนไว้แบบนี้เลยนะครับการปั่นประสาทเป็นเทคนิคการชักจูงที่ร้ายแรงที่สุดครับมันคือการที่ผู้ชักจูงพยายามทำให้เป้าหมายของเขาเริ่มสงสัยความเป็นจริงของตัวเองโดยมากมักจะเกี่ยวข้องกับการสงสัยความทรงจำและการตระหนักรู้ของตัวเองสิ่งหนึ่งผุดขึ้นมาในหัวเลยก็คือถ้าคุณผู้ฟังอยู่ในสภาพแวดล้อมหนึ่งแล้วมีใครสักคนมาชักจูงให้คุณแตกคอกับเพื่อนๆทำให้คุณรู้สึกไม่ไว้วางใจเพื่อนสนิทของคุณเขาอาจกำลังจะใช้กลยุทธ์การปั่นประสาทอยู่ก็ได้ไม่ว่าเจ้าตัวเขาจะรู้ตัวหรือไม่นะครับแต่เขาบอกว่านี่คือการใช้กลยุทธ์ที่ร้ายแรงที่สุดแน่นอนครับคุณไม่ควรเอาไปใช้ถ้าหนักหน่อยนะครับหนังสือเล่มนี้เขียนไว้ว่าถ้าเป็นในที่ทำงานคุณเป็นพนักงานแล้วคุณเจอหัวหน้าที่ชอบบางทีก็อาจจะล่วงละเมิดคุณบ้างเขาก็อาจจะปั่นประสาทคุณว่าผมก็แค่ไปสัมผัสคุณเท่านั้นเองแล้วแต่เขาพูดแบบนั้นบ่อยๆคุณก็จะเริ่มคิดแล้วว่าหรือคุณคิดเล็กคิดน้อยมากเกินไปเองคุณเจอแบบนี้บ่อยมากครับดังนั้นบางทีคุณอาจจะเห็นว่าพวกเขายืนยันในสิ่งที่คุณเห็นว่ามันไม่ถูกต้องจนในที่สุดคุณเริ่มเชื่อในสิ่งที่เขาพูดนั่นแล้วนั่นเองคุณอาจเกิดความสงสัยขึ้นมาว่ามันเป็นอย่างนั้นได้จริงหรือเปล่าในเมื่อเราทุกคนต่างมีเจตจำนงเรารู้ซึ้งถึงความจริงของตัวเองมันเป็นไปได้หรอที่จะถูกใครสักคนมาบอกว่าการตระหนักรู้ของตัวเรามันผิดเขาบอกว่ามันง่ายมากที่จะทึกทักเอาว่าการปั่นประสาทนั้นใช้ไม่ได้ผลเราอาจจะคิดว่าเราฉลาดหรือเราใจแข็งแต่ความจริงก็คือมนุษย์มี bias หรืออคติหนึ่งก็คือ gullibility bias ครับอะไรที่เราเห็นบ่อยๆอะไรที่เราได้ยินหรือถูกพูดกรอกหูบ่อยๆเราจะเชื่อสิ่งนั้นโดยไม่ได้สนใจเหตุผลสิ่งนั้นเราเรียกว่า gullibility bias ครับมันเป็นอคติที่อยู่คู่มนุษย์มานานมากนะครับลองสังเกตดูครับเวลาคุณผู้ฟังเจอหน้าใครบ่อยๆคุณจะเริ่มชอบเขาเวลาคุณได้ยินโฆษณาอะไรบ่อยๆคุณจะเริ่มสนใจในผลิตภัณฑ์นั้นเวลาที่คุณถูกฝังความเชื่อด้วยการพูดถึงสิ่งนั้นบ่อยๆคุณจะเริ่มเชื่อในสิ่งนั้นโดยไม่รู้ตัวเห็นไหมครับมันทรงพลังขนาดไหนในเรื่องของจิตวิทยาตรงนี้เราจะมาต่อกันครับเราอาจจะพอรู้ได้ว่าใครกำลังปั่นประสาทเราอยู่บ้างถ้าคุณค้นพบว่าตัวเองมักจะถูกทำให้สงสัยการกระทำของตัวเองที่ได้ทำไปแล้วบ่อยครั้งหรือความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าของคุณมันเลือนหายไปเพียงเพราะคนคนนี้เวลาที่คุณมีปฏิกิริยากับคนบางคนแล้วมันเป็นแบบนั้นนะครับบางทีเขาอาจกำลังจะปั่นประสาทคุณอยู่พวกเขามีแนวโน้มมากที่จะทำแบบนั้นบางทีเขาอาจจะบอกว่าคุณเนี่ยเจ้าอารมณ์เกินไปแต่จริงๆแล้วเขาอาจกำลังพยายามทำให้คุณเลิกเชื่อมั่นในอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองก็ได้ครับหรือคุณรู้สึกเหมือนคนคนหนึ่งกำลังทำให้คุณเป็นบ้าหรือคุณกำลังสูญเสียความควบคุมเวลาที่คุณอยู่กับเขานั่นแหละครับต้องสังเกตและต้องระวังผมจึงสรุปแบบนี้ให้คุณผู้ฟังนะครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธีแก้และวิธีรับมือนะครับแต่ตรงนี้ผมจะให้ทุกท่านทำความเข้าใจก่อน
ถ้าคุณรู้สึกสับสนในความเชื่อความคิดและความรู้สึกของตัวเองเวลาใดก็ตามที่คุณอยู่กับคนคนนั้นมันคือสัญญาณเตือนภัยที่ชัดเจนพูดง่ายๆก็คือเชื่อในสัญชาตญาณตัวเองครับอย่ามองข้ามสิ่งนั้นมันกำลังบอกคุณอยู่ตลอดเวลาต่อไปครับอีกกลยุทธ์หนึ่งในการชักจูงจิตใจคนการฉายความรู้สึกการฉายความรู้สึกเป็นเทคนิคการชักจูงทางจิตใจที่คนคนหนึ่งจะย้ายอารมณ์และความผิดพลาดของตัวเองไปที่คุณการฉายความรู้สึกเป็นกลไกปกป้องตัวเองที่เกือบทุกคนใช้ในระดับหนึ่งพวกเราทั้งหมดมีแนวโน้มทางธรรมชาติที่จะฉายอารมณ์ด้านลบและความรู้สึกที่ไม่พึงปรารถนาของเราไปยังคนรอบตัวพูดได้อีกอย่างก็คือถ้าคุณเห็นใครเวลาเจอปัญหาแล้วเขาโทษคุณตลอดเลยเขาโทษผู้อื่นตลอดเลยนี่แหละครับคือกลยุทธ์ที่เรียกว่าการฉายความรู้สึกหรือการเบี่ยงเบนความรู้สึกแย่ๆในตัวเองไปที่คนอื่นอีกคำหนึ่งก็คือคนท็อกซิกนั่นเองคนที่มีลักษณะท็อกซิกนะครับจะชอบใช้กลยุทธ์นี้และที่สำคัญคือคนท็อกซิกเขาจะไม่ยอมรับครับว่าเขาทำในสิ่งนี้ถึงจริงๆแล้วคุณจะเห็นว่าเขาทำก็ตามแต่เขาจะทำแบบไม่รู้ตัวดังนั้นเขาจึงจะชี้ไปเลยว่าสิ่งที่มันน่ารังเกียจสิ่งที่เป็นปัญหาทั้งหมดอาจจะมาจากคุณอาจจะมาจากผู้อื่นหรืออาจจะมาจากสังคมแต่คุณจะไม่เห็นเขาบอกว่ามันมาจากตัวเขาเองสักเท่าไหร่แรกๆมันอาจจะเหมือนไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมครับเวลาเจอปัญหาอะไรก็โทษผู้อื่นบ้างแต่ในระยะยาวครับปัญหามันจะใหญ่มากเพราะหากเขาโทษผู้อื่นในเรื่องเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวเรื่องใหญ่ๆมันจะตามมาแล้วเมื่อถึงตอนนั้นความขัดแย้งที่อาจจะเป็นจุดแตกหักของความสัมพันธ์หรือกลุ่มมันจะเกิดขึ้นเขาบอกว่าคนที่ชอบใช้กลยุทธ์การฉายความรู้สึกพวกเขามักจะหาคนมากล่าวโทษสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างแม้มันจะเป็นเพียงเรื่องเล็กน้อยคนแบบนั้นมักพยายามอย่างหนักที่จะเลี่ยงการรับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเองผลที่เกิดขึ้นก็คือพวกเขาจะแจกจ่ายพฤติกรรมและบุคลิกภาพทางลบของตัวเองให้คุณแน่นอนครับถ้าคุณอยู่กับคนประเภทนี้คุณจะรู้สึกแย่แน่ๆคุณจะรู้สึกอึดอัดคุณจะรู้สึกไม่อยากร่วมงานด้วยมันคือความท็อกซิกที่คุณไม่อยากเจอนั่นเองแล้วจริงๆผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ที่ฟังอยู่จะต้องเจอครั้งใดครั้งหนึ่งในชีวิตครับกลยุทธ์ที่3การแยกตัวออกมาจากสังคมครับมนุษย์เป็นสัตว์สังคมใช่ไหมครับเราอยู่รวมกันเราก็จะรู้สึกว่ามันมีแรงขับเคลื่อนหรือแรงกดดันทางสังคมมาควบคุมพฤติกรรมของคนในกลุ่มอยู่แต่คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่าหนึ่งในกลยุทธ์ที่เขาจะใช้เวลาชักจูงคนก็คือเขาจะดึงคุณออกมาจากกลุ่มครับกลุ่มในที่นี้อาจจะเป็นครอบครัวเพื่อนที่คุณไว้ใจอย่างเช่นนะครับเดี๋ยวตรงนี้ผมจะอ่านและผมอยากให้ลองใช้วิจารณญาณดูนะครับการแยกตัวออกจากสังคมทำให้การข่มเหงมันง่ายขึ้นวงเล็บครับมากๆเพราะมันดึงเอาความช่วยเหลือใดๆที่คุณมีออกไปเวลาที่ใครคนหนึ่งเริ่มเป็นอันตรายมันคือการปิดทางหนีของเหยื่อสมมุตินะครับคุณผู้ฟังผมต้องการให้คุณผู้ฟังเชื่อในสิ่งที่ผมจะยัดเยียดให้คุณผู้ฟังผมอาจจะใช้วิธีนี้เนี่ยถ้าคุณผู้ฟังเนี่ยจะมาเรียนรู้กับผมคุณออกมาจากครอบครัวคุณก่อนคุณไปตัดความสัมพันธ์กับคนนั้นก่อนแล้วเดี๋ยวมาเรียนรู้กับผมแล้วเดี๋ยวมาเรียนรู้ด้วยกันคุณจะมีโอกาสสูงมากที่จะเชื่อในสิ่งที่ผมพูดต่อจากนั้นครับเพราะคุณรู้สึกว่าคุณได้ปิดทางหนีของตัวเองไว้ด้วยตัวเองแล้วคุณตัดความสัมพันธ์นั้นไปแล้วคุณออกจากครอบครัวของตัวเองมาแล้วสุดท้ายคุณก็จะรู้สึกว่าผมเป็นที่พึ่งเดียวที่คุณศรัทธาเห็นไหมครับโอ้โหผมว่าอันนี้ต้องใช้วิจารณญาณเยอะเลยแต่มันสรุปได้ครับว่าเวลาที่คุณผู้ฟังออกมาจากสภาพแวดล้อมที่ตัวเองคุ้นเคยคุณจะสูญเสียอำนาจในการควบคุมมันจะไปเพิ่มอำนาจที่ผู้ข่มเหงหรือชักจูงมีสูงมากขึ้นมันทำให้เหยื่อต้องพึ่งพาผู้ข่มเหงมากขึ้นและตรงนี้ครับผมอยากให้ทุกท่านฟังให้ดีนะครับวิธีการแยกเหยื่อออกมาจากโลกภายนอกถูกนำมาใช้กันอย่างกว้างขวางโดยผู้ชักจูงทุกประเภทครับเวลาที่ผู้นำลัทธิพยายามปลูกฝังความเชื่อให้กับสมาชิกใหม่ที่ยังเด็กเขาจะทำให้แน่ใจว่าสมาชิกเหล่านั้นถูกแยกออกไปเพื่อที่เขาจะได้ทำการชักจูงได้ง่ายขึ้นในที่ทำงานผู้ชักจูงอาจสร้างความเกลียดชังระหว่างคุณกับเพื่อนร่วมงานเพื่อที่ว่าพวกเขาจะได้โกรธคุณแล้วเลิกเข้าข้างคุณหรือระวังหลังให้คุณก็จะสูญเสียเพื่อนร่วมงานไปเลยถ้าคุณเข้าร่วมกับลัทธินอกศาสนาหรือกลุ่มคนประเภทใดก็แล้วแต่หากผู้นำเป็นคนชอบชักจูงผู้อื่นเขาอาจกำหนดให้คุณตัดสายสัมพันธ์กับครอบครัวและเพื่อนๆแล้วพึ่งพาเพียงผู้คนภายในกลุ่มเท่านั้นแล้วทีนี้ครับคุณก็จะรู้สึกเลยว่าคุณผูกพันกับกลุ่มนี้มากเพราะคุณไม่มีที่พึ่งอื่นแล้วการชักจูงอะไรมันก็แทบจะสำเร็จผล100%
มันจึงเป็นศัพท์หนึ่งในตำราพิชัยสงครามก็คือแบ่งแยกข้าศึกเพื่อเอาชนะรูปแบบนั้นเลยครับมันเป็นรูปแบบหนึ่งของการทำให้โดดเดี่ยวที่ถูกนำมาใช้โดยผู้คนที่มีบุคลิกแบบไหนครับลองเดาดูคนแบบไหนที่จะใช้กลยุทธ์นี้ส่วนใหญ่จะเป็นแบบมาคิเวลลี่ครับเริ่มน่ากลัวแล้วใช่ไหมครับโดยเฉพาะในตัวอย่างนี้เลยครับผู้ชักจูงจะใช้ความโดดเดี่ยวเป็นดาบสองคมเพื่อเข้าควบคุมทั้งสองฝ่ายที่กำลังถูกแยกออกจากกันแล้วก็จะยังมีวิธีอื่นๆอีกนะครับอย่างเช่นการลงโทษ การลงโทษก็คือเป็นการกระทำในทางลบที่กระทำโดยผู้ชักจูงคุณอาจจะเคยโดนลงโทษอะไรบางอย่างมาจากวัยเด็กหรือวัยทำงานซึ่งการลงโทษมันก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งในการชักจูงคนนะครับแต่บางครั้งก็ต้องยอมรับว่ามันก็มีความจำเป็นแต่ในบางครั้งก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นการกระทำเพื่อที่จะสร้างผลประโยชน์บางอย่างให้เจ้าตัวเองอย่างต่อไปก็คือการแผดเสียงการตะคอกการขึ้นเสียงการใช้อารมณ์โกรธนั่นเอง เขาว่ากันว่านะครับการใช้อารมณ์โกรธคือการกระทำที่ต้นทุนต่ำที่สุดเพื่อที่จะทำให้อีกฝ่ายทำในสิ่งที่คนคนนั้นปรารถนาการแผดเสียงมันก็เป็นอีกการชักจูงนะครับสมมุติผมต้องการให้คุณผู้ฟังทำอะไรแล้วผมโกรธผมอยากจะบังคับถ้าผมไปตะคอกใส่คุณก็จะรู้สึกกลัวจะรู้สึกหวาดระแวงได้ง่ายมากขึ้นมันก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งแต่ถามว่ามันมีข้อเสียไหมแน่นอนครับการใช้อารมณ์ มันอาจจะทำให้คุณทำในสิ่งที่ผมต้องการก็จริง แต่สุดท้ายคุณก็จะรู้สึกว่าผมเป็นคนไม่น่าไว้ใจ ผมเป็นคนที่อยู่ด้วยและอึดอัด ผมก็จะเสียความสัมพันธ์ไปได้อย่างง่ายดายแต่ถ้าคนคนนั้นเป็นคนที่ต้องการผลประโยชน์แล้วก็ไม่สนว่าคุณจะชอบหรือไม่ชอบ และเขามีอำนาจเหนือคุณด้วย การแผดเสียงของเขาจะชักจูงคุณได้เกือบ100%เลย ทีนี้ผมได้อธิบายไปแล้วว่าบุคลิกภาพของคนที่ชอบชักจูงคนเป็นแบบไหน แล้วชีวิตประจำวันคุณอาจจะเจอสถานการณ์แบบไหนบ้าง แล้วมันมีรูปแบบอะไรบ้างล่ะที่จะทำให้คุณถูกชักจูงซึ่งผมได้อธิบายไปแล้ว ในส่วนต่อไปครับข้อนี้น่าสนใจ คนแบบไหนล่ะที่จะถูกชักจูงได้ง่ายมาก หรือใช้คำว่าซื่อแล้วกันครับไม่ค่อยทันคนบุคลิกภาพเฉพาะบุคคลของเหยื่อที่คนชอบชักจูงโปรดปรานคุณผู้ฟังมีหนึ่งในกฎข้อนี้หรือเปล่าถ้าคุณมีนะครับคุณอาจจะถูกชักจูงได้ง่ายแล้วเดี๋ยวเราจะมาหาวิธีแก้กันประเภทที่หนึ่งครับเดี๋ยวเขาบอกกันว่ามันจะมีอยู่6ลักษณะของเหยื่อยอดนิยมนะครับที่ถ้าใครมีหนึ่งในลักษณะนี้จะเป็นที่โปรดปรานของนักต้มตุ๋นหรือคนชอบชักจูงมาก 1. เป็นคนที่รู้สึกไม่มั่นคงและมีความเปราะบางทางอารมณ์เป็นคนอ่อนไหวง่ายนั่นเองผู้ชักจูงชอบมุ่งเป้าไปยังเหยื่อที่ความไม่มั่นคงทางอารมณ์หรือมีความเปราะบางทางอารมณ์สูงโชคร้ายสำหรับเหยื่อเหล่านั้นที่บุคลิกภาพดังกล่าวมันดูได้ง่ายครับแม้แต่ในคนแปลกหน้าคุณก็ดูได้นะครับว่าใครเป็นคนที่อ่อนไหวง่ายสิ่งเหล่านี้เรารู้กันได้จากสัญชาตญาณครับแค่ต้องสังเกตเท่านั้นเองผมจะเล่าถึงภาพของความเปราะบางทางอารมณ์ หากใครก็ตามนะครับที่เจอเรื่องเล็กๆน้อยๆก็จะเครียดหนักเลยหรือร้องไห้ง่ายมากคิดเล็กคิดน้อยง่ายมากมันอาจจะมีส่วนที่ดีครับคุณเป็นคนที่อ่อนไหวแล้วก็เข้าอกเข้าใจผู้อื่นแต่ในขณะเดียวกันการที่คุณเป็นคนเปราะบางทางอารมณ์มันจะทำให้คุณลืมมองภาพความเป็นจริงไปด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคนคนหนึ่งกำลังอยู่ในสภาวะอกหักกำลังเจอสิ่งที่มันไป ทำลายอารมณ์ภายในของเขาช่วงเวลานั้นจะเป็นช่วงเวลาที่คนคนนั้นเปราะบางมากคุณผู้ฟังเคยเจอโมเมนต์นี้ไหมครับเวลาคุณอกหักใหม่ๆเวลามีใครเข้ามาฮีลใจคุณจะรู้สึกชอบคนนั้นได้ง่ายมากมันเป็นเพราะกำแพงทางอารมณ์ของคุณมันถูกกดให้ต่ำลงโดยไม่รู้ตัวนั่นเองดังนั้นคนที่อ่อนไหวง่ายหรือมีความเปราะบางทางอารมณ์มักจะถูกหลอกได้ง่ายประเภทที่2คนที่อ่อนไหวง่ายครับจะคล้ายๆประเภทที่แล้วแต่เขาว่ากันว่า คนที่อ่อนไหวง่ายเป็นคนที่ประมวลข้อมูลในระดับที่ลึกกว่าและตระหนักถึงความละเอียดอ่อนในพลวัตทางสังคมพวกเขามีคุณสมบัติทางบวกครับเวลาเห็นใครร้องไห้ก็จะรู้สึกแบบนั้นได้รวดเร็วมากไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อมคนแบบนี้จะไม่ชอบความรุนแรงหรือความโหดร้ายไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใดๆพวกเขาก็อารมณ์เสียได้ง่ายต่อข่าวที่เป็นหายนะคนที่อ่อนไหวง่ายมีแนวโน้มที่จะกลัวได้ง่ายครับคุณผู้ฟัง พวกเขามีปฏิกิริยาสะดุ้งตกใจที่ง่าย สมมติผมไปขอร้องอะไรเนี่ยถ้าอ้อนหน่อยถ้าเขายอมง่ายเกินไปนั่นแหละครับคือความอ่อนไหวที่เขามีดังนั้นถ้าคุณเป็นคนที่มีอารมณ์อ่อนไหวคุณสมบัตินี้มันยากที่จะปกปิดครับและคนชั่วนะครับย้ำนะครับคนชั่วจะมองเห็นมันได้จากระยะห่างออกไปเป็นกิโลเลยครับแล้วคุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่าคนอ่อนไหวง่ายมักจะเป็นคนประเภทไหนครับคำตอบนะครับ introvert ครับ
introvert จริงๆเป็นคนอ่อนไหวง่ายนะครับเวลาเขาไปอยู่ในสังคมแล้วเขาจะรู้สึกเหนื่อยเพราะเขาถูกกระตุ้นหรือถูกเร้าจากสภาพแวดล้อมทางสังคมได้ง่ายมากดังนั้นลักษณะของพวกเขาก็คือชอบเป็นคนเก็บตัวชอบที่จะไม่แสดงออกเพราะสิ่งปลุกเร้าทางสังคมทำให้มันเป็นเรื่องเหนื่อยใจมากผู้ชอบชักจูงที่มองหาทางควบคุมคนอื่นมีแนวโน้มมากครับที่จะมุ่งเป้าไปทางคนที่ชอบเก็บเนื้อเก็บตัวเพราะคุณสมบัตินั้นทำให้ง่ายที่แยกคนที่เป็นเหยื่อออกมา จะมีภาพหนึ่งที่ผมนึกออกก็คือเขาเล่ากันว่าสมมติคุณจะไปขายของอะไรสักอย่างแล้วถ้ามีบ้านหนึ่งติดป้ายว่าไม่ต้อนรับเซลล์ขายของนั่นแหละครับคือบ้านที่คุณขายของได้ง่ายที่สุดเพราะเขาต้านทานอารมณ์ไม่ไหวถ้าเกิดมีใครมาขายอะไรให้เขาก็ตามนี่คือลักษณะที่2นะครับลักษณะที่3คนที่เอาใจเขามาใส่ใจเราครับการมีเอมพาธีมันก็อาจจะมีข้อเสียกับตัวคุณด้วยจริงไหมครับเขาว่ากันว่า คนที่รู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเราโดยทั่วไปแล้วก็เหมือนกับคนที่อ่อนไหวง่ายนอกจากพวกเขาปรับให้เข้ากับความรู้สึกของคนอื่นและพลังงานรอบตัวเองได้พวกเขายังมีแนวโน้มที่จะซึมซับความทุกข์ยากของผู้อื่นไว้ภายในจนถึงจุดที่มันกลายเป็นตัวของตัวเองได้ด้วยสมมุตินะครับคุณผู้ฟังผมเสียใจกับเรื่องหนึ่งมากแล้วผมไปคุยกับคุณผู้ฟังผมไประบายเรื่องนี้ให้ฟังถ้าคุณเป็นคนที่เอาใจเขามาใส่ใจเราในระดับที่สูงเกินพอดีคุณจะรู้สึกทุกข์แบบผมด้วย แล้วคุณก็จะรู้สึกไม่ดีทั้งที่ความเป็นจริงปัญหามันเกิดขึ้นกับใครครับเกิดขึ้นกับผมมันก็มีข้อเสียใช่ไหมครับคนชั่วสามารถเสแสร้งอารมณ์บางอย่างได้และถ่ายทอดอารมณ์นั้นไปยังคนที่เอาใจเขามาใส่ใจเราผู้รู้สึกถึงมันราวกับมันเป็นเรื่องจริงมักจะเปิดกว้างให้กับคนที่ชอบแสวงหาผลประโยชน์คนที่เอาใจเขามาใส่ใจเรามักจะเป็นอีกเป้าหมายยอดนิยมของคนคดโกงเพราะพวกเขารู้สึกอย่างลึกซึ้งต่อผู้อื่น คนคดโกงแต่งเรื่องราวเกี่ยวกับความยุ่งยากทางการเงินขึ้นมาแล้วก็ช่อโกงนั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับลักษณะที่4กลัวความโดดเดี่ยวครับคนที่กลัวความโดดเดี่ยวก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่โดนเล็งได้ง่ายเหมือนกันผู้คนมากมายกลัวที่จะอยู่ตามลำพังแต่ความกลัวนี้สูงกว่าในคนกลุ่มน้อยความกลัวประเภทนี้ทำให้คนที่ประสบกับมันรู้สึกเหงารู้สึกเครียดทั้งที่ความเป็นจริงมันอาจจะไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นรอบตัวเขาเลย ส่วนใหญ่ครับผมว่าคนกลัวความโดดเดี่ยวมักจะมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์เชิงคู่รักมีผู้คนมากมายนะครับคุณผู้ฟังที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ปกติเพราะเขากลัวว่าเขาจะไม่สามารถหาคนที่เขารักได้อีกแล้วทั้งที่ความเป็นจริงเขาก็หาได้ครับบางทีเขาอาจจะรู้สึกว่าถ้าเขาเลิกกับคนคนนั้นถึงแม้คนคนนั้นจะเป็นคนที่ไม่ดีทำร้ายจิตใจทำร้ายร่างกายเขาก็ไม่กล้าเลิกเพราะเขากลัวอะไรครับกลัวความโดดเดี่ยวเห็นไหมครับ ผู้ชักจูงมองเห็นความกลัวในเหยื่อได้ในสิ่งนี้และพวกเขาก็มักทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำได้ให้มันโหมกระพือต่อไปเพื่อให้แน่ใจว่ามันทำให้คนคนนั้นกลัวการอยู่ตามลำพังอย่างเดิมเขาเขียนเอาไว้ว่าผู้คนที่มีปัญหากับการถูกทอดทิ้งที่เกิดจากวัยเด็กมีแนวโน้มที่จะประสบกับความหวาดกลัวในระดับสูงครับคนจำนวนมากจบลงที่คงอยู่ในความสัมพันธ์ที่มีการทำร้ายกันและไม่ปกติเพราะพวกเขากลัวว่าจะถูกแยกออกจากกัน ลักษณะที่5ครับที่เป็นที่โปรดปรานของนักต้มตุ๋นแล้วกันคนที่กลัวการทำให้คนอื่นผิดหวังครับอันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะมาคุยกันมากเลยหากคุณใช้ชีวิตด้วยการตอบสนองทุกความปรารถนาของทุกคนเลยคุณอาจจะตกอยู่ในลักษณะนี้เรามักจะรู้สึกถึงภาระผูกพันบางอย่างต่อผู้คนในชีวิตของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนใกล้ตัวแต่มีบางคนกลัวมากที่จะทำให้คนอื่นผิดหวังกลัวมากๆเลยครับ ความกลัวประเภทนี้เหมือนกับกลัวอับอายขายหน้ากลัวการถูกปฏิเสธเพราะหมายความว่าคนคนนั้นให้ความสำคัญกับการที่คนอื่นมองเขาอย่างไรความกลัวจะทำให้คนอื่นผิดหวังเกิดขึ้นได้ตามธรรมชาติครับแล้วมันอาจจะมีประโยชน์ในบางสถานการณ์นะครับพ่อแม่ผู้กลัวว่าจะทำให้ครอบครัวผิดหวังก็จะทำงานหนักขึ้นเพื่อหาเลี้ยงเด็กที่กลัวว่าจะทำให้พ่อแม่ผิดหวังก็จะเรียนหนักขึ้นที่โรงเรียนในกรณีนี้มันอาจจะมีข้อดีอยู่แต่ครับ แต่ถ้ามันเป็นในแง่ที่ร้ายมากเกินไปคุณอาจจะไม่มีทางกล้าใช้ชีวิตหรือกล้าตัดสินใจในเรื่องของตัวเองเลยเพราะคุณพบว่ากลัวทำให้คนอื่นผิดหวังหากนักต้มตุ๋นรู้สิ่งนี้พวกเขาจะพยายามจัดคุณไว้ในตำแหน่งที่คุณรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นหนี้อะไรบางอย่างต่อพวกเขาจะทำอะไรบางอย่างให้คุณแล้วจากนั้นก็จะชักจูงคุณให้เชื่อว่าคุณมีความรู้สึกถึงพันธะต่อเขาจากนั้นพวกเขาก็จะทำให้คุณรู้สึกผิดจนต้องยินยอมตามการเรียกร้องของพวกเขา และบางทีเราอาจจะเจอสถานการณ์ที่ว่านี้ด้วยก็ได้ครับเรามาถึงบุคลิกภาพสุดท้ายนะครับของคนที่เป็นที่นิยมชมชอบของนักต้มตุ๋น
บุคลิกภาพแบบพึ่งพาและการพึ่งพาทางอารมณ์เขาบอกว่าบุคลิกภาพแบบต้องพึ่งพาอาศัยผู้อื่นหมายถึงความผิดปกติอย่างแท้จริงที่แสดงออกโดยคนที่มีความต้องการเกินพอดีและต้องการได้รับการดูแลอย่างมากความต้องการนี้บ่อยครั้งที่พาคนคนหนึ่งไปสู่การยอมจำนนต่อผู้คนเปรียบเสมือนเด็กคนหนึ่งครับที่โตเป็นผู้ใหญ่มากแล้วแต่ไม่สามารถที่จะดูแลตัวเองหรือควบคุมชีวิตตัวเองได้อาจจะต้องอาศัยคุณพ่อคุณแม่ไปทั้งชีวิตอาศัยผู้อื่นตัดสินใจชีวิตตัวเองไม่ได้บุคลิกแบบนี้นักต้มตุ๋นก็ชอบเหมือนกันครับเพราะงั้นเดี๋ยวเราทำให้ตัวเราสามารถทำให้เหยื่อพึ่งพาได้เท่านี้เหยื่อก็เชื่อใจเราแล้วเห็นไหมครับมันโดนหลอกได้ง่ายนั่นเองเขาเขียนไว้เลยว่าคนแบบนี้จะตัดสินใจในชีวิตได้อย่างยากลำบากแม้แต่เวลาที่จะจัดการกับเรื่องง่ายๆอย่างการเลือกเสื้อผ้าใส่พวกเขาเวลาจะทำอะไรต้องการคำยืนยันและคำปรึกษาอยู่เสมอและจะปล่อยให้ผู้อื่นเป็นผู้นำชีวิตของเขาคนประเภทนี้แหละครับก็จะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เราต้องระวังคำถามก็คือมันเริ่มต้นมาจากตรงไหนเจ้าความรู้สึกการพึ่งพาทางอารมณ์มันเริ่มมาจากความเชื่อมั่นในตัวเองที่ต่ำและมักเป็นผลมาจากปัญหาการถูกทอดทิ้งในวัยเด็กผู้คนที่พึ่งพาผู้อื่นทางอารมณ์จะแสดงบทว่านอนสอนง่ายในความสัมพันธ์ด้วยความกลัวว่าจะเสียคู่ของตัวเองไปพวกเขามีแนวโน้มที่จะยอมทำตามทุกอย่างเพราะอยากเอาใจผู้คนในชีวิตของเขามันจึงง่ายที่จะชักจูงแต่ถ้าใครมีบุคลิกแบบนี้ก็จะต้องเสียความพึงพอใจและเสียอำนาจในการควบคุมชีวิตของตัวเองทีนี้ผมจะพูดถึงบทสุดท้ายครับคุณผู้ฟังเราเรียนรู้มาสักพักหนึ่งแล้วถ้าเราต้องการทำให้ตัวเราสามารถต้านทานการชักจูงหรือการต้มตุ๋นการหลอกลวงจากผู้อื่นได้ทำยังไงได้บ้างบทนี้ครับบทบาทของการป้องกันตัวข้อที่1การยอมรับในความเป็นจริงยอมรับในตัวเองยอมรับในความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเองมันคือการยอมรับครับเขาบอกว่ารูปแบบที่สุดของการยอมรับคือการยอมรับตัวเองมันหมายถึงสภาพของความพึงพอใจกับตัวเองในแบบที่ตัวเองเป็นอยู่ในเวลานี้การยอมรับตัวเองมันทำให้คุณมี self esteem หรือความเคารพตัวเองสูงมากขึ้นมันจะทำให้คุณสนับสนุนตัวตนและการตัดสินใจของตัวเองมากขึ้นแทนที่คุณจะตำหนิตัวเองตลอดเวลาหรือแทนที่คุณจะอยากเป็นคนอื่นถ้าคุณยอมรับตัวเองคุณก็จะเข้าใจว่าคุณสามารถเป็นตัวของตัวเองได้เพราะคนส่วนใหญ่มีปัญหาในการยอมรับของตัวเองนะครับเราทั้งหมดดิ้นรนอยู่ตลอดเวลาที่จะปรับปรุงตัวเองเราอยากประสบความสำเร็จขึ้นอยากร่ำรวยขึ้นอยากมีเสน่ห์มากขึ้นแต่ท้ายที่สุดเรากลับปล่อยให้ความปรารถนาเหล่านั้นมาบงการให้เราทำในสิ่งที่เราไม่ต้องการเพราะสุดท้ายแล้วเรามักจะถูกชักจูงได้ง่ายหากนักชักจูงคนนั้นโจมตีที่ความบกพร่องของเราเพื่อป้องกันการถูกชักจูงคุณจึงต้องยอมรับความเป็นจริงให้ได้เสียก่อนคนมีแนวโน้มที่จะคิดว่าถ้าเขายอมรับตัวเองแล้วเขาจะไม่ปรับปรุงอะไรเพิ่มขึ้นแต่เขาบอกเลยว่านั่นไม่เป็นความจริงครับการยอมรับตัวเองจะทำให้คุณยอมรับข้อบกพร่องของคุณเสียก่อนและนั่นก็ให้การควบคุมชีวิตของคุณเพิ่มสูงขึ้นครับคุณจะเริ่มอยากปรับปรุงตัวเองจากภายในเพราะคุณรู้แล้วว่าเนี่ยคือข้อบกพร่องของเราแล้วเราก็เข้าใจว่ามันอาจจะยังไม่ดีตอนนี้แต่เราสามารถทำให้มันพัฒนามากขึ้นได้และคุณก็ทำเพื่อตัวเองด้วยไม่ใช่ทำเพื่อคนอื่นวิธีที่2เพิ่มการตระหนักรู้ครับมันคือการกลับเข้าไปฟังเสียงหนึ่งครับซึ่งเป็นเสียงที่เราทุกคนควรฟังมากที่สุดมันคือเสียงสัญชาตญาณของเราครับการเพิ่มการตระหนักรู้ของคุณหมายถึงมีระดับความตื่นตัวที่สูงขึ้นเพื่อทำความเข้าใจว่าทำไมตอนนี้คุณถึงรู้สึกแบบนี้มันมีอะไรเกิดขึ้นในโลกรอบๆตัวของคุณบ้างมันอาจจะหมายถึงการให้ความสนใจอย่างใกล้ชิดต่อสภาพแวดล้อมของคุณนั่นเองเพื่อให้ตื่นตัวจากคนที่ชอบชักจูงหรือคนที่ชอบหลอกลวงนะครับคุณต้องเข้าถึงการตระหนักรู้บางทีคุณอาจจะสงสัยในการตอบสนองของอีกฝ่ายหนึ่งเราไม่ได้กำลังให้คุณกลายเป็นคนระแวงครับแต่เราควรมองคนแต่ละคนที่มีปฏิสัมพันธ์ด้วยให้ลึกมากขึ้นพยายามศึกษาภาษากายและคำพูดของเขาแล้วพยายามมองว่าพวกเขากำลังซ่อนอะไรบางอย่างไว้หรือเปล่าดังนั้นครับคุณผู้ฟังการตระหนักรู้ในตัวเองเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเข้าใจในตัวเองมันเกี่ยวกับการมีแนวคิดที่ชัดเจนและจุดยืนของคุณต้องตรวจสอบตัวเองบ่อยๆครับเพราะจริงๆแล้วจุดยืนหรือการตระหนักรู้ของเราความเชื่อมั่นของเรามันถูกสั่นคลอนได้ง่ายมากและถ้าคุณไม่เคยกลับมาทบทวนเลยว่าทำไมตอนนี้อยู่ดีๆคุณรู้สึกไม่สบายใจหรือรู้สึกอึดอัดถ้าคุณไม่กลับมาทบทวนสิ่งนี้บ่อยๆคุณจะหลงทำในสิ่งที่คนมาชักจูงคุณให้ทำและบางครั้งการชักจูงนั้นคุณเพิ่งมาเจอผลลัพธ์ว่ามันทำให้คุณเจอผลเสียในขณะที่อีกฝ่ายตั้งใจที่จะเอาผลประโยชน์เข้าตัวเองวิธีที่3ครับแยกออกมาด้วยความรัก
แยกออกมาด้วยความรักในที่นี้ก็คือมันเป็นเรื่องของการคุณรู้แล้วว่าอีกฝ่ายเขาชักจูงคุณและคุณก็รู้ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องแล้วการชักจูงนั้นมันก็ไม่ใช่ธุระของเขาเลยที่จะมาก้าวก่ายเรื่องของคุณวิธีที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งก็คือหากอะไรก็ตามที่คุณทำและรู้ว่ามันเป็นผลลัพธ์ที่คุณจะต้องรับผิดชอบคนเดียวใครจะคิดอย่างไรมันก็เป็นธุระของเขาแหละครับเขาอาจจะชักจูงด้วยความโกรธเขาอาจจะโกรธคุณทำไมคุณถึงทำแบบนี้แต่คุณก็รู้ว่าก็นี่มันธุระของคุณแยกออกมาครับเขาจะรู้สึกอย่างไรก็เรื่องของเขาแต่คุณสนใจแค่เรื่องของคุณเท่านั้นเองจุดประสงค์ก็คือเพื่อหยุดความพยายามที่อีกฝ่ายจะควบคุมชีวิตของคุณและผมกล้าบอกเลยครับการแยกออกมาจากความรักนะครับสามารถปกป้องคุณจากการถูกชักจูงได้หลายทางมากมีคนที่ชอบชักจูงด้วยการก้าวก่ายชีวิตคุณต้องการเอาเปรียบคุณให้คุณมารับผิดชอบอะไรสักอย่างที่เขาทำเราพูดไปเยอะมากเลยครับในหนังสือเล่มนี้พวกเขาต้องการให้โลกทั้งใบของคุณหมุนรอบตัวของเขาพวกเขาต้องการให้คุณให้ความสนใจทั้งหมดแก่เขานั่นคือวิธีที่พวกเขาจะควบคุมคุณดังนั้นแยกตัวออกมาเลยครับเท่านั้นเลยครับหากคุณทำสิ่งนี้ได้ซึ่งบางครั้งมันอาจจะมีความยากอยู่แต่หากคุณแยกออกมาได้แล้วคุณรู้แล้วว่ามันไม่ใช่ธุระที่คุณจะต้องไปจัดการแล้วหรือมันไม่ใช่ธุระที่เขาจะต้องมายุ่งไม่ต้องไปสนใจครับแยกออกมาสมมติคุณผู้ฟังเห็นใครสักคนที่มีบุคลิกที่เรียกร้องความสนใจและคุณก็รู้สึกสงสารอยากจะเข้าไปช่วยบางทีการที่คุณเข้าไปช่วยอาจจะเป็นหนึ่งในจุดประสงค์ที่เขาต้องการก็ได้ครับแต่ถ้าคุณรู้แล้วว่าโอเคคุณทำอะไรไม่ได้จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่ธุระของคุณด้วยการที่คุณแยกออกมาจะทำให้คุณมีแต้มต่อมากกว่าและที่สำคัญคือคุณไม่ต้องไปเครียดในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องด้วยครับวิธีที่ 4การสร้างความเชื่อมั่นในตัวเองครับเราทุกคนป้องกันการถูกชักจูงได้ด้วยการสร้างความเชื่อมั่นในตัวเองผู้คนมีแนวโน้มที่จะด้อยค่าวิธีการสร้างความเชื่อมั่นในตัวเองครับแต่การเชื่อมั่นในตัวเองในที่นี้ก็คือความสามารถที่จะควบคุมชีวิตตัวเองใครที่ไม่สามารถควบคุมชีวิตตัวเองได้ต้องพึ่งพาการยอมรับจากคนอื่นหรือต้องทำตามความคาดหวังของคนอื่นตลอดเวลาความเชื่อมั่นในตัวเองมันจะหายไปครับมันจะลดลงไปเยอะมากดังนั้นวิธีการสร้างความเชื่อมั่นในตัวเองคือการพยายามพัฒนาตัวเองควบคุมตัวเองตัดสินใจสิ่งสำคัญในชีวิตโดยไม่ต้องถูกบงการจากความคาดหวังของผู้อื่นนี่แหละครับจะทำให้คุณได้ self esteem มาผมเลยสรุปได้แบบนี้ครับคุณสามารถสร้างความเชื่อมั่นในตัวเองได้ด้วยการเลี่ยงการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นคนที่ชอบชักจูงจะเก่งมากครับในการใช้ความปรารถนาของคุณเป็นเหยื่อเวลาที่คุณปรารถนาสิ่งนั้นสิ่งนี้เขาจะมองว่าเนี่ยเป็นโอกาสดีที่คุณจะได้สิ่งนั้นแล้วนะเขาก็จะใช้วิธีนั้นแหละครับและเพื่อสร้างความเชื่อมั่นในตัวเองคุณก็จะต้องทำอะไรที่เป็นของคุณเองคุณควรไล่ตามความสนใจของตัวเองและสร้างเป้าหมายของตัวเองอย่าใช้ชีวิตของคุณด้วยการวัดมันกับคนอื่นรวมไปถึงการระมัดระวังคนที่คุณคบค้าสมาคมด้วยพาตัวเองไปแวดล้อมคนในทางบวกนะครับคนที่ดีคนที่ให้แรงบันดาลใจกับคุณผู้คนที่ทำให้คุณมีความสุขนั่นเองพยายามรักษาระยะห่างกับคนที่เป็นไปในทางลบหรือผู้กวนประสาทคุณไว้ห่างๆนอกจากนี้ครับเวลาคุณอยู่คนเดียวคุณก็ยังสามารถสร้างความเชื่อมั่นในตัวเองได้ด้วยการออกกำลังกายครับถ้าแน่มันเกี่ยวอะไรกันการศึกษาค้นคว้าแสดงให้เห็นว่าเวลาที่คุณออกกำลังกายนะครับคุณจะมีแรงจูงใจมากขึ้นมั่นใจมากขึ้นและรู้สึกว่าคุณควบคุมชีวิตของตัวเองได้เพราะการตื่นมาออกกำลังกายมันยากมากเลยครับแต่ถ้าคุณทำได้คุณจะรู้สึกว่าชีวิตนี้คุณคือผู้กุมบังเหียนพวงมาลัยชีวิตของตัวเองและมันทำให้คุณได้ฮอร์โมนรู้สึกดีมาครับวิธีต่อไปครับเปลี่ยนแปลงปฏิกิริยาตอบสนองเพื่อปกป้องตัวเองจากการถูกชักจูงมีสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่คุณต้องตระหนักนั่นก็คือคนคนเดียวในชีวิตที่คุณควบคุมได้ก็คือตัวคุณเองครับคุณควบคุมว่าคนอื่นจะพูดอะไรหรือทำอะไรกับคุณไม่ได้แม้ว่าคุณจะเป็นเหยื่อและใครคนหนึ่งจำกัดทางเลือกของคุณเป็นอย่างมากแต่ท้ายที่สุดอำนาจในการเลือกว่าจะทำอย่างไรหรือแสดงปฏิกิริยาอย่างไรก็ยังคงอยู่ในการควบคุมของคุณจะมาแนวของปรัชญาสโตอิกระดับหนึ่งนะครับแต่ตรงนี้มันเป็นอะไรที่สำคัญมากเพราะสุดท้ายแล้วคุณยังต้องเข้าใจด้วยว่าอะไรก็จะมีความหมายเพียงเพราะคุณให้ความหมายกับมันเท่านั้นเลยเวลาที่ผู้ชักจูงดูถูกคุณหรือตะโกนด่าคุณอย่างเกรี้ยวกราดมันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะตัดสินว่าสถานการณ์นั้นมีผลอย่างไรกับคุณผมจะเปรียบเทียบแบบนี้นะครับเขาบอกว่าจิตใจของเราเวลาต้องรับมือกับสิ่งไม่ดีจากผู้อื่นจะมีอยู่3แบบที่1คือก้อนหินแบบที่2คือทรายและแบบที่3คือน้ำครับหากมีใครสักคนหนึ่งมาเอามีดกรีดจิตใจของคนที่เป็นก้อนหิน
รอยมีดนั้นก็จะอยู่อย่างนั้นตราบนานเท่านานแต่ถ้าหากจิตใจของคนคนนั้นเป็นทรายมันอาจจะมีรอยแผลอยู่สักพักหนึ่งแต่เมื่อสายลมแห่งอภัยพัดมารอยมีดนั้นก็จะหายไปแต่ถ้าจิตใจของคุณเป็นดั่งน้ำเมื่อผมกรีดมีดลงไปไม่ถึงวินาทีรอยมีดนั้นจะหายไปเลยจงเป็นดั่งน้ำนั่นเองครับการที่คุณเป็นดั่งน้ำจะทำให้คุณมีอำนาจเหนือกว่าในการตอบโต้ของคนที่พยายามมาทำร้ายคุณ3 วิธีสุดท้ายครับวิธีต่อไปก็คือการกล้าแสดงออกหากคุณรู้สึกไม่พอใจแล้วคุณไม่แสดงออกนั่นแหละครับเป็นสิ่งที่นักชักจูงชอบมากเลยคนที่กล้าแสดงออกเวลาไม่พอใจหรือรู้สึกว่าอีกสิ่งที่อีกฝ่ายทำมันไม่ถูกต้องกล้าพูดออกไปครับหรือจะพูดตัวต่อตัวก็ได้ว่าผมไม่พอใจสิ่งที่คุณทำนะสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดผลเสียแบบนั้นแบบนี้สื่อสารครับการกล้าแสดงออกหมายถึงมีทักษะในการสื่อสารกับทั้งคนที่ปกติหรือคนที่ก้าวร้าวคนเหล่านี้ครับจะไม่ปล่อยให้ความโกรธหรือความกลัวปิดกั้นต่อการทำความเข้าใจถึงความต้องการของอีกฝ่ายเวลาที่ต้องรับมือกับคนที่ก้าวร้าวดังนั้นกล้าแสดงออกครับคุณไม่จำเป็นต้องเก็บกดความรู้สึกไว้ขนาดนั้นหากไม่พอใจอะไรเรียกเขามาคุยก็ได้วิธีต่อไปครับให้อาหารตัวเองอาหารที่แปลว่าฟู้ดนั่นเองครับคือเขาบอกเลยว่าอาหารจริงๆแล้วมันมีผลกับจิตใจของคุณกว่าที่คุณคิดเวลาที่เราขาดอาหารที่สมบูรณ์หรือขาดสมดุลทางอาหารคุณจะรู้สึกหงุดหงิดงุนง่านเกลียวกราดได้ง่ายและคุณก็จะถูกชักจูงได้ง่ายด้วยเขาจึงบอกว่าการเลือกอาหารให้ดีจะมีผลต่อสมองของคุณและความรู้สึกความสามารถในการควบคุมตัวเองมันก็มาจากสมองและถ้าคุณไม่ดูแลอาหารสมองคุณก็ไม่มีประสิทธิภาพและถ้าสมองคุณไม่มีประสิทธิภาพการควบคุมตัวเองก็ด้อยประสิทธิภาพเช่นกันหนังสือเล่มนี้ได้เขียนไว้เลยครับพยายามบริโภคคาร์โบไฮเดรตที่ไม่ได้แปรรูปคุณต้องใช้คาร์โบไฮเดรตแต่ก็อย่ากินมันมากเกินไปด้วยเช่นกันอาหารที่มีกรดไขมันโอเมก้า3ป้องกันอาการซึมเศร้าได้นักวิทยาศาสตร์บางคนก็เห็นเลยว่าการกินปลามากขึ้นช่วยเพิ่มความเชื่อมั่นในตัวเองแก่คุณได้ซึ่งวิธีนี้ผมจะไม่ลงลึกนะครับเรื่องอาหารเพราะว่าผมเคยพูดไว้ในคลิปก่อนๆแต่อย่างอาหารครับเชื่อไหมครับถ้าคุณผู้ฟังมีอาหารมาวางอยู่ตรงหน้าคุณแยกออกว่าอาหารแบบไหนมีประโยชน์กับคุณทุกท่านแยกออกครับอาหารที่ไม่ดีก็น้ำตาลมากเกินไปคาเฟอีนมากเกินไปแอลกอฮอล์ปริมาณสูงเกินไปมันมีผลต่อความเชื่อมั่นในตัวเองของคุณครับดังนั้นดูแลอาหารของคุณแล้วคุณก็จะมีความสุขเป็นผลตอบแทนข้อสุดท้ายครับจงอยู่ได้ด้วยตัวเองครับคุณต้องอยู่ได้ด้วยตัวเองใครก็ตามที่กลัวความโดดเดี่ยวไม่สามารถอยู่กับตัวเองให้มีความสุขได้มันก็มีแนวโน้มที่คุณจะกลายเป็นอีกคนหนึ่งที่ถูกต้มตุ๋นหรือถูกหลอกได้ง่ายดังนั้นคุณควบคุมชีวิตของคุณได้ด้วยการแยกเวลาของคุณออกจากเวลาที่ต้องอยู่กับผู้อื่นมันโอเคครับที่จะดูแลครอบครัวเพื่อนหรือคู่ของคุณแต่สุดท้ายแล้วถ้าคุณปล่อยให้พวกเขามีเวลาทั้งหมดของคุณคุณจะสูญเสียการควบคุมชีวิตของคุณโดยไม่รู้ตัวและอัตลักษณ์ของคุณก็จะเลือนหายไปครับจัดเวลาไว้สำหรับตัวคุณเองและดูให้แน่ใจว่าทุกคนต้องเคารพขอบเขตเวลาของคุณคุณต้องวัดขอบเขตส่วนตัวที่ชัดเจนนั่นเองเพื่อเรียนรู้ที่จะบอกว่าไม่ต่อผู้อื่นด้วยเวลาที่ใครคนหนึ่งขอให้คุณทำอะไรบางอย่างขอให้ประเมินคำขอนั้นด้วยสติครับถ้ามันไม่เพิ่มคุณค่าให้กับเวลาและชีวิตของคุณก็ปฏิเสธไปคนที่ชอบชักจูงจะต้องการให้คุณกลายเป็นเด็กรับใช้ดังนั้นสรุปได้เลยครับหากคุณเจอคำขอหรือเจอการชักจูงใดที่คุณรู้แล้วว่ามันไม่ได้เพิ่มคุณค่าเวลาและชีวิตของคุณปฏิเสธครับเท่านั้นเลยครับนี่ก็คือส่วนแรกของหนังสือ The Dark Psychology ที่ผมนำมาสรุปให้คุณผู้ฟังนะครับในบทต่อไปจะยังมีเรื่องการชักจูงและจิตวิทยาด้านมืดต่อแต่ในบทนี้ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังเข้าใจเรื่องของอีกด้านหนึ่งที่เป็นด้านมืดของมนุษย์ย้ำอีกครั้งนะครับเราทุกคนมีสิ่งนี้อยู่ในตัวอยู่ที่ว่าเราจะควบคุมมันได้หรือไม่และมันก็มีแนวโน้มสูงมากที่คุณจะเจอคนที่ควบคุมจิตวิทยาด้านมืดของตัวเองไม่ได้เข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันของคุณและบทเรียนในวันนี้ก็จะเป็นคู่มือที่ทำให้คุณผู้ฟังรับมือกับสถานการณ์เหล่านั้นได้นั่นเองครับและเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังฟังมาถึงตรงนี้แล้วต้องการเรียนรู้ให้เต็มที่เกี่ยวกับจิตวิทยาด้านมืดคุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จาก The Library Shop นะครับและเช่นเคยครับในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีอย่างยิ่งที่เราได้มาเรียนรู้จิตวิทยาด้วยกันในวันนี้ทีมงาน The Library เลยและตัวผมไลออนยุวศิลป์ขอลาไปก่อนครับขอให้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมของทุกท่านครับสวัสดีครับ